หากเราต้องการฟิลเตอร์ข้อมูลเอาเฉพาะวันที่ล่าสุดของแต่ละรายการสินค้าซึ่งแสดงไว้เป็นสีเหลืองตรงนี้นะครับวิธีหนึ่งที่ทำกันได้ใน Power Query ก็คือการ sort row ก็คือ sort row ตัวไอเทมตัวนี้ก่อนจากนั้น sort date จากมากไปน้อยแล้วก็ remove duplicate แต่ว่าวิธีนี้อาจจะมีข้อผิดพลาดได้นะครับ มีวิธีอื่นที่ดีกว่าถึง3วิธี มีอะไรบ้างดูในคลิปนี้ได้ครับ เราโหลดข้อมูลมันอยู่ใน Power Query แล้วนะครับ ก่อนอื่นผมจะซอร์สข้อมูลไอเทมนะครับ ตัวนี้นะครับซอร์สจาก A ไปถึง Z จากนั้นคอลัมน์ Date นะครับผมจะซอร์สจากมากไปน้อยตรงนี้ ผลลัพธ์ที่เราได้ก็คือไอเทมของเราจะจัดเป็นกลุ่มรวมกันแบบนี้โดยที่ Date นะครับวันที่ล่าสุดจะอยู่บนสุดตัว Banana ก็เช่นกันวันที่ล่าสุดจะอยู่บนสุดแบบนี้วันที่ล่าสุดของเราแต่ละกลุ่มนะครับเป็นปี 2027 เพื่อจะได้ดูกันได้ง่ายๆนะฮะจากนั้นผมไปที่ไอเทมนะครับแล้วก็ Home เรา remove row นะครับเลือก remove duplicate สิ่งที่เราคาดหวังก็คือเราอยากได้บรรทัดบนสุดของแต่ละไอเทมนะครับเรากด remove เลยผลลัพธ์ที่ได้นะครับมีป๊อปคอร์นตัวเดียวครับที่เป็นปี 2027 แต่ว่ารายการอื่นๆมันเป็น 2025 ทั้งหมดดังนั้นวิธีนี้ไม่สามารถใช้ได้นะครับสาเหตุก็เพราะว่าเจ้าตัว remove duplicate หรือว่าคำสั่งตัว table distinct ตัวนี้ครับมันไม่สามารถคาดเดาได้ว่ามันจะ remove row ใดออกไปนะฮะการแก้ไขวิธีแรกนะครับเราจะใช้การ add index column ผมซอร์สโลก่อนนะครับผมซอร์สไอเทมตัวนี้เหมือนเดิมแล้วก็ซอร์สเดทจากมากไปน้อยจากนั้นรอบนี้นะครับเราไปที่ add column แล้วก็ index column ตรงนี้นะฮะแล้วก็ผม add index column คอลัมน์นี้เข้าไปจากนั้นเราไปที่ไอเทมแล้วก็ค่อย remove duplicate ตัวนี้นะฮะแล้วก็ remove index column ออก จะเห็นว่าวันที่นะครับเป็นปี 2027 ทั้งหมดแล้วนะซึ่งเป็นรายการล่าสุดของแต่ละไอเทมวิธีที่2นะครับเราจะใช้ Table Buffer เข้ามาช่วยผมซอร์สโลตามปกติก่อนนะครับไอเทมผมซอร์สจากน้อยไปมากแบบนี้แล้วก็ตัว Date นะครับซอร์สจากมากไปน้อยเพื่อเอาวันที่ล่าสุดขึ้นมาก่อน จากนั้นเราไปที่ Formula Bar ตัวนี้นะครับผมเพิ่มเป็น Table Buffer ครอบสูตรเดิมไว้แบบนี้เจ้า Table Buffer ตัวนี้นะครับมันจะช่วยให้ตัว Query มันจำข้อมูลตารางนี้เอาไว้นะฮะจากนั้นเราเลือกคอลัมน์ไอเทมแล้วก็ไปที่ Remove Duplicate แบบนี้นะครับเราก็จะได้วันที่ที่เป็นการขายล่าสุดของแต่ละไอเทมแล้ว วิธีที่3นะครับเรามาเขียน M code กันก่อนอื่นนะฮะเราจะกรุ๊ป by ก่อนผมไปที่คอลัมน์กรุ๊ปแล้วก็คอลัมน์ไอเทมจากนั้นผมเลือกกรุ๊ป by ตัวนี้นะฮะที่กรุ๊ป by เราไม่ต้องเลือกอะไรนะครับปล่อยเป็น count row ไว้แบบนี้ก่อนแล้วก็กดโอเคเราขึ้นมาแก้ M code กันนะครับหลัง each นะครับตรงนี้ผมลบออกแล้วก็เปลี่ยนเป็น underscore ไว้ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับตัวนี้จะเป็นเทเบิลโดยที่ในแต่ละเทเบิลก็คือข้อมูลของแต่ละไอเทมอย่างเช่นตัวนี้เป็นแอปเปิลเทเบิลในบรรทัดแอปเปิลก็จะโชว์ข้อมูลเฉพาะแอปเปิลโดยที่ date นะครับมันยังไม่ได้เรียงข้อมูล
ผมเคาะขึ้นบรรทัดใหม่นะครับกด Shift Enter เคาะขึ้นบรรทัดใหม่หน่อยจะได้ดูง่ายๆทีนี้หลักการของเรานะครับเราจะเลือกบรรทัดที่วันที่มีค่ามากที่สุดนะฮะตรงนี้แล้วก็เอาไปแสดงอยู่ในตารางนี้การเลือกบรรทัดนะครับใน Power Query จะใช้คำสั่ง table.select row ผมพิมพ์ table.select row แล้วก็เปิดวงเล็บ table ของเรานะครับก็คือตัว underscore ตัวนี้ table as table จากนั้นเราจะบอกว่าถ้านะครับตัว date ของ table นี้นะฮะในแต่ละ row ก็คือตัวนี้นะฮะคอลัมน์ date ก็คือคอลัมน์นี้ A ก็คือแทนค่าว่าแต่ละบรรทัดนะครับแต่ละบรรทัดของคอลัมน์ date ตัวเนี้ยเราจะเช็คว่ามันเท่ากับค่ามากที่สุดก็คือผมใช้ list max นะฮะค่ามากที่สุดของคอลัมน์ date แบบนี้นะฮะแล้วก็ปิดวงเล็บของตัว table select row ตัวนี้หมายความว่าเราจะเช็คค่าว่าคอลัมน์ date นะฮะแต่ละบรรทัดที่อยู่ตรงเนี้ยบรรทัดไหนมันมีค่าเท่ากับค่ามากที่สุดของคอลัมน์ date ตัวนี้นะฮะแล้วก็ให้มันเลือกเข้าไปกด enter ตัวนี้มีค่ามากที่สุดนะครับมันก็จะถูกเลือกเป็นปี 2027 บรรทัดนี้ก็เช่นกันนะครับทีนี้เราก็ expand ตัวนี้ออกมาได้แล้วเราอยากได้คอลัมน์ quantity แล้วก็ date แล้วก็กดโอเคได้แล้วครับตัวนี้เป็นวันที่ล่าสุดของแต่ละไอเทม